สวัสดีครับผู้ใฝ่บำเพ็ญธรรมทั้งหลายที่ต้องการความหลุดพ้นจริงวันนี้กลุ่มบำเพ็ญจิตหนึ่งได้นำหัวข้อธรรมไตรลักษณ์คือหนึ่งเดียวมาร่วมศึกษากับทุกท่านครับทุกคนที่มีโอกาสได้รับวิถีธรรมแล้วต่างก็รู้ว่าวิถีอนุตตรธรรมนั้นถ่ายทอดไตรลักษณ์3ประการและที่สำคัญก็คือเราอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับไตรลักษณ์3ประการนั้นดีพอเพราะด้วยผู้ที่บรรยายก็อาจจะยังเข้าใจไม่ถึงมากนักอีกทั้งส่วนใหญ่แล้วผู้บรรยายธรรมหรือบรรยายไตรลักษณ์นั้นก็จะเป็นคนใหม่ๆที่กำลังฝึกฝนซึ่งก็ยังมีความรู้น้อยนิดยังไม่ได้เรียนรู้และยังไม่ได้ฝึกฝนการบำเพ็ญจิตอย่างแท้จริงเลยหัวข้อนี้เป็นหัวข้อสำคัญครับเมื่อเรารับวิถีธรรมแล้วเราต้องรู้ว่าไตรลักษณ์ที่เราได้รับนั้นมีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์ในหัวข้อธรรมนี้ก็ได้อธิบายไปแล้วว่าไตรลักษณ์แท้ที่จริงนั้นมีรูปลักษณ์แต่ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจกันผิดว่าไตรลักษณ์นั้นไร้รูปลักษณ์ซึ่งเราอาจจะไปตีรวมกับคำว่าจิตญาณคือคิดว่าจุดญาณทวารก็คือจิตญาณแล้วก็คิดว่าไตรลักษณ์นั้นก็คงไร้รูปไปด้วยเพราะจิตญาณก็เป็นสิ่งที่ไร้รูปมองไม่เห็นนี่คือความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงนะครับเมื่อวันนี้เราเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วว่าไตรลักษณ์นั้นมีรูปและที่สำคัญคืออยู่บนร่างกายทั้งหมดในหัวข้อนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าไตรลักษณ์แท้ที่จริงนั้นคือหนึ่งเดียวอย่างไรเราถูกสอนมาว่าการใช้ไตรลักษณ์ก็คือการสำรวมที่ญาณทวารและการอุ้มตรารัญจกรแล้วก็ท่องคาถา5 คำซึ่งในความเป็นจริงนั้นเราไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ตลอดเวลาเพราะชีวิตเราก็ต้องดำเนินเราจะไปนั่งคิดอยู่ตรงจุดนี้จะไปนั่งท่องภาวนาคาถา5 คำหรือแม้จะต้องอุ้มตรารัญจกรซึ่งบางครั้งมือเราก็จะต้องทำงานทำในสิ่งต่างๆบางอย่างเหมือนเราขับรถมอเตอร์ไซค์เราเจอภัยพิบัติอยู่ข้างหน้าแล้วเราจะอุ้มตรารัญจกรได้อย่างไรทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับนี่คือความเข้าใจผิดที่ผ่านมาเรามาดูกันว่าไตรลักษณ์แท้จริงนั้นเป็นหนึ่งเดียวอย่างไรหนึ่งก็คือจุดญาณทวารจุดนี้เป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมของกายกับจิตเป็นจุดสถิตของจิตญาณหรือจิตพุทธะนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่จิตพุทธะได้ต้องอาศัยจุดญาณทวารนี้เท่านั้นเพราะจุดนี้เป็นประตูที่เชื่อมโยงกับกายสังขารไปหาจิตญาณหรือจิตพุทธะนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมนั้นสำคัญที่สุดก็คือจุดญาณทวารซึ่งจุดนี้จะอยู่ระหว่างกลางใบหน้าพอดีเราจะเห็นว่าอายตนะต่างๆก็อยู่ล้อมรอบนี่คือหลักธรรมชาตินี่คือความเป็นกลางอย่างแท้จริง 2. รหัสคาถา5 คำรหัสคาถา5 คำนั้นเปรียบเหมือนหัวใจพระสูตรนะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อเหลือเพียง5 คำแต่แท้ที่จริงแล้ว5 คำนั้นก็ยังมีความในแฝงเล้นอยู่ซึ่งใน5 คำนี้คำที่1นั่นก็หมายถึงแดนนิพพานหรือภาวะที่เรียกว่านิพพานเพราะฉะนั้นนิพพานอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นที่ใดมีธรรมะที่นั่นก็มีนิพพานแต่ประเด็นเราจะเข้านิพพานเข้าตรงไหนเพราะฉะนั้นมันมีจุดเดียวเท่านั้นที่เราจะเข้าสู่นิพพานนั่นก็คือจุดญาณทวารเพราะฉะนั้นเมื่อเราสำนึกรู้หรือท่องคาถา5 คำนั่นหมายถึงเราจะต้อง
สัมผัสรู้หรือเป็นหนึ่งเดียวอยู่ที่ญาณทวารตรงจุดนั้นนั่นหมายถึงเรากำลังเข้าสู่แดนนิพพานอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นไตรลักษณ์ข้อที่สองก็หมายถึงจุดญาณทวารเช่นเดียวกันไตรลักษณ์ข้อที่สามก็คือตรารัญจกรตรารัญจกรนั้นเป็นตราประทับของความเป็นพุทธะหรือเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ถึงสภาวะของความเป็นพุทธะหรือสภาวะของนิพพานซึ่งมีปริศนาธรรมในการกดจุด2จุดในมือของเราจุดแรกก็คือจือจุดที่สองก็คือห้ายจือเป็นจุดเริ่มต้นของนักสัตว์ทั้ง12นะครับห้ายก็คือจุดสิ้นสุดของนักสัตว์ของทั้ง12เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจือคือเริ่มต้นห้ายคือสิ้นสุดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นกับสิ้นสุดรวมเป็นหนึ่งเหมือนเราเขียนวงกลมเราเริ่มตรงจุดไหนเราก็วนมาบรรจบอยู่ที่จุดเดิมนั่นถึงจะเกิดเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดก็คือจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นความเป็นพุทธะหรือภาวะนิพพานที่แท้จริงนั้นอยู่ตรงไหนเราจะเข้าถึงได้อย่างไรนั่นก็คือเราจะต้องเข้าถึงได้ที่จุดญาณทวารเช่นเดียวกันเพราะจุดญาณทวารนั้นเป็นจุดรวมของกายกับจิตเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดและเป็นจุดสิ้นสุดของความคิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราสำรวมจิตลงตรงจุดญาณทวารนั่นหมายถึงเรากำลังได้ใช้ไตรลักษณ์3ประการพร้อมสมบูรณ์แล้วเราไม่จำเป็นต้องท่องคาถาเราไม่จำเป็นต้องอุ้มตรารัญจกรแท้ที่จริงเมื่อเราสำรวมสำนึกรู้ลงไปมีสติรู้ตรงจุดนี้แล้วนั่นหมายถึงเรากำลังใช้ไตรลักษณ์3ประการพร้อมสมบูรณ์และขณะเดียวกันนั้นขณะที่เราสำนึกรู้อยู่ตรงจุดนั้นนั่นคือเราก็เข้าสู่กระแสของนิพพานเพราะฉะนั้นถ้าเราตายขณะที่เราสำนึกรู้อยู่ตรงจุดนั้นเราก็ไปนิพพานครับแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนและเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสำรวมจิตกลับมาที่ตรงจุดนั้นได้อย่างไรหรืออย่างไรจึงเรียกว่ากลับมาที่ตรงจุดนั้นอยู่ตรงจุดนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และศึกษากับผู้รู้จริงๆครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปิดใจให้กว้างนะครับเรียนรู้และฝึกฝนด้วยตนเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้จากผู้รู้แล้วเราก็ต้องนำมาฝึกฝนด้วยตนเองสัมผัสรู้ด้วยตนเองผู้รู้ก็จะเป็นผู้ที่จะชี้แนะบอกกล่าวเราว่าสิ่งที่เราสัมผัสรู้นั้นถูกต้องหรือไม่นี่คือประเด็นสำคัญครับเพราะปัจจุบันนี้ผู้บำเพ็ญมากมายต่างคิดไปว่าเรากำลังบำเพ็ญอยู่เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยถูกต้องแล้วซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้มันอาจจะผิดทางก็เป็นไปได้เราต้องร่วมศึกษากับผู้รู้จริงครับถ้าเรารู้คุยกับผู้รู้สิ่งที่คุยกันมันจะเหมือนกันเพราะการบำเพ็ญตั้งแต่ในอดีตการจนมาถึงปัจจุบันนี้ไม่ว่าอริยเจ้าพระองค์ใดต่างก็บำเพ็ญที่ตรงจุดนี้และบำเพ็ญและสำนึกรู้ตรงจุดนี้เหมือนกันหมดครับไม่มีอะไรที่แตกต่างกันอาจจะมีคำพูดภาษาที่แตกต่างกันแต่ในความเป็นจริงการสำนึกรู้การรู้สึกการมีสติรู้ตรงจุดนั้นเหมือนกันหมดครับไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่นั้นถูกต้องจริงทำไมเราไม่คิดที่จะหาใครมายืนยันล่ะครับเราคาดการเอาเองเดาเอาเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้ถูกต้องแล้วเราอยู่ในอาณาจักรธรรมเราติดตามนักธรรมอาวุโสเราเป็นระดับอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมระดับต้นๆแล้วเราก็คิดว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ผิดหรอก
นั่นคือเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ครับเพราะฉะนั้นสัจธรรมมันมีสิ่งที่ยืนยันได้ครับไม่ใช่คิดเองเดาเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหัวข้อไตรรัตน์คือหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วการบำเพ็ญไตรรัตน์3ประการนั่นก็คือการสำรวมที่จุดญาณทวารอย่างแท้จริงสำรวมแล้วต้องให้สำนึกรู้ที่ตรงจุดนี้อย่างแท้จริงครับนั่นถึงเรียกว่าได้ใช้ไตรรัตน์3ประการพร้อมสมบูรณ์แล้วครับวันนี้ก็ขอร่วมศึกษากับทุกคนเพียงเท่านี้ครับขอทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจหาผู้รู้ร่วมฝึกฝนครับขอบคุณมากครับ